ผมชื่อพรนันท์แซ่ลิมนะครับแล้วก็ชื่อเล่นชื่อลักกี้เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับใช้เวลากับการทำงานเป็นส่วนมากนะครับผมเป็นนักออกแบบนะครับแล้วก็จบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสตูดิโอไม้ไผ่ของอาจารย์สุปิดีตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทแบมบูโซลัสนะฮะแล้วก็ยังคงผลักดันเรื่องไม้ไผ่ร่วมกันกับทีมงานนะครับที่รวมฟันฝ่ามาด้วยกันตั้งแต่ตอนเรียนจบนะรวมถึงทั้งเพื่อนรุ่นน้องแบมบูโซลัสก็เป็นพื้นที่รวมตัวของคนที่จบสตูไม้ไผ่นะครับจากสถาบันนี้นะครับซึ่งทุกคนมีความหลงใหลในสิ่งเดียวกันก็คือวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นพื้นที่รวมตัวของกลุ่มคนที่มีเคมีที่แตกต่างแต่ลงตัวนะครับแบบไม่น่าเชื่อเพราะว่าต่างคนต่างก็มาจากคนละทิศคนละทางนะแต่พอเรามาทำงานร่วมกันแล้วมันมีความสุขนะครับอันนี้ก็เลยเป็นแบมบูโซลัสสตูดิโอในความหมายของผมนะปัจจุบันตอนนี้ทีมเรามีอยู่9+1 คนนะก็คือแต่เดิมเราจะมี7 คนที่มาจากสตูไม้ไผ่รุ่นที่9นะครับแล้วก็มีอีก2 คนที่มาจากสตูไม้ไผ่รุ่นที่10นะแล้วก็มีคนหนึ่งที่กำลังฝึกงานอยู่ตอนนี้นะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ร่วมงานกันอย่างจริงจังในอนาคตด้วยจริงๆแล้วการรวมตัวเรามันไม่ได้มีที่มาที่ซับซ้อนอะไรหรอกครับแต่ว่ามันมาจากความดันทุรังแล้วก็หัวใจในการรักการผจญภัยของแต่ละคนนะคือแต่ละคนเราไม่ได้มีมุ่งหมายที่อยากจะมีชีวิตที่เรียบง่ายครับซึ่งจริงๆผมว่าทุกคนอยากมีชีวิตที่เรียบง่ายนะแต่ว่าโชคชะตากำหนดให้เราเดินทางนี้พอด้วยเคมีที่ลงตัวเราจึงตัดสินใจร่วมงานกันต่ออาจารย์ก็มอบหมายงานบางงานให้กับเราหลังจากนั้นเรารับงานต่อมาเรื่อยๆจนถล่ำลึกเข้ามาโดยไม่รู้ตัวนะปัจจุบันเราก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราขยายแตกกิ่งก้านแตกแขนงออกไปเรื่อยๆในศาสตร์ของการใช้วัสดุธรรมชาติเพื่อทำอะไรบางอย่างให้เกิดประโยชน์ขึ้นกับสิ่งแวดล้อมหรือกับสังคมของเราอันนี้ก็คือเป็นที่มาของการรวมตัวคือไม่มีอะไรเลยคือทุกคนรักที่จะทำในสิ่งเดียวกันมีความสุขที่อยู่ด้วยกันทำในสิ่งที่ชอบนะครับแล้วก็อยู่กับมันเหมือนใช้ชีวิตกับมันแต่เดิมเรามีเป้าหมายครับทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันหมดจะสูงจะมากจะน้อยยังไงทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันแต่ว่าทุกคนมีเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับในเรื่องการผลักดันเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติถึงแม้เราจะทำงานหน้าที่แตกต่างกันนะแต่ว่าในปลายทางแล้วจริงๆทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันในใจลึกๆนะครับซึ่งการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ไม่ใช่แค่การที่เราจะมาทำเหมือนแบบเป็นงานอดิเรกนะหรือว่าแบบทำในเฉพาะที่เราว่างเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องเริ่มทำมันอย่างจริงจังนะครับไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับซึ่งแต่ในใจจริงผมเชื่อว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงแม้เราจะเริ่มจากศูนย์ถึงแม้เราจะเริ่มจากการทำงานในช่วงเวลาว่างของเราทุกคนต่างเต็มที่นะครับทุกคนต่างเต็มที่กับงานที่ตัวเองทำหมดเลยนะครับแม้ว่าจะมีเวลามากเวลาน้อยซึ่งอันนี้แหละครับเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราตั้งบริษัทขึ้นมาเพราะว่าพอเราตั้งบริษัทเสร็จปุ๊บมันเหมือนเรามีภาระเรามีสิ่งที่ต้องทำเรามีเป้าหมายที่ต้องชัดเจนมากขึ้นเราเมื่อมีสิ่งเหล่านี้ถึงจะสามารถเดินไปได้ในทางเดียวกันมีปรัชญาเดียวกันแล้วก็ใช้ชีวิตในวิถีที่สามารถทำให้เราไปถึงฝั่งฝันของเราได้นะครับจริงๆกระบวนการทำงานร่วมกันแต่แรกของเรามันเป็นกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างเด็กคือทำงานได้เท่าไหร่ก็เอามาแชร์กันเอามาหารกันตามจำนวนคนที่ทำนะแต่ว่าปัจจุบันเราก็ยังมีการพัฒนารูปแบบการทำงานเพื่อให้มันตอบสนองกับยุคสมัยอยู่เสมอนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากการทำงานสถาปัตย์นะคือการทำงานสถาปัตย์เนี่ยการออกแบบใดแบบหนึ่งคือไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าแบบไหนคือแบบที่ดีที่สุดนะครับเช่นเดียวกับกระบวนการทำงานของงานสถาปัตย์ไม่มีรูปแบบใดในการทำงานที่ถูกฟิกไว้ตายตัวว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะมันขึ้นอยู่กับบริบทหลายอย่างขึ้นอยู่กับตัวผู้ออกแบบเองด้วยขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นอยู่กับลูกค้าหรือขึ้นอยู่กับมวลพลังงานต่างๆที่อยู่รอบตัวของโปรเจกต์นั้นนะครับซึ่งแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราก็ยังคงมุ่งเน้นที่จะใช้กระบวนการทำงานนะที่คล้ายคลึงกับรูปแบบที่เราศึกษามาช่วงเราเรียนมหาลัยคือเราจะมีการสเก็ตดีไซน์นะครับเราจะมีการตัดโมเดลอย่างที่เห็นนะโมเดลลักษณะนี้เพื่อง่ายต่อการสื่อสารนะครับแล้วก็มีการ develop เป็น 3D โมเดลนะครับหรืออาจจะเป็นแบบ drawing ก็ตามกระบวนการปกติเพียงแต่ว่าเราอาจจะ adjust บ้างบางครั้งนะเพื่อให้มันพัฒนาไปตามยุคสมัยตามกระบวนการตามรูปแบบตามเทรนด์อย่างต่อเนื่องจริงๆคำถามนี้อาจจะตอบ
เป็นตัวงานอย่างเดียวคงไม่ได้นะคืองานแต่ละงานมันก็มีองค์ประกอบที่ทำให้ผมชอบไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดตอบครับเป็นคำถามสวยๆคงจะบอกว่าชอบทุกงานนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราลงแรงลงใจร่วมกันทำนะทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งทีมงานเพื่อนๆนะแต่ตัวงานที่คิดว่ามีความหมายแล้วก็เป็นที่น่าจดจำสำหรับผมก็อาจจะมีงานประกวดที่จีนด้วยนะครับแล้วก็จะมีงานที่ไปทำเป็นโครงการเพื่อชุมชนให้กับชาวบ้านหมู่บ้านอาขานะครับซึ่งมันก็ตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณในคนละแบบกันนะครับอย่างอันนู้นเองนะที่เราไปทำบนดอยก็เหมือนว่าเราได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆแบบเกิดผลขึ้นจริงๆเราไม่ได้แค่ไปทำแล้วก็ให้มันจบไปนะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ประทับใจก็คืองานที่จีนนะเพราะว่างานตอนนั้นเป็นงานที่ร่วมมือร่วมแรงกันนะครับทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆคือเราออกแบบด้วยกันส่งประกวดเสร็จมีการทดลองทำตัวอย่างแล้วก็นั่งเฮลาโลขึ้นรถทัวร์กลับไปทำตัวคอนเนคชั่นที่บ้านผมทั้งนั้นที่จริงๆฝากพี่จีนที่อยู่ประเทศเขาทำก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นงานที่ทำให้เราเหมือนทะลุจากจุดที่เราตั้งไว้นะขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเป็นก้าวสำคัญเหมือนกันอาจจะต้องตอบว่าเราทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม้ไผ่เลยคือเรามีการเปลี่ยนสโลแกนของบริษัทเราเป็น Let You Shape Our Future ถึงในความหมายของมันเนี่ยคือเราจะสื่อว่าไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตามนะคือคุณมาบอกเราแล้วเราจะเป็นเหมือนตัวแปลภาษาให้นะซึ่งแปลภาษาออกมาเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องการซึ่งทุกคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่จะเชฟรูปร่างของอนาคตของเราก็เลยเรียกได้ว่ารับทำทุกงานนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีแพชชั่นกับมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วเราก็ไม่อยากจะตัดโอกาสของคนที่เริ่มที่จะคิดว่าอยากจะใช้วัสดุธรรมชาตินะครับเราอยากจะตอบสนองทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นผลงานในปลายทางให้กับเขาได้นะเพราะฉะนั้นมันถึงสอดคล้องกับคอนเซ็ปต์ของเราที่เราวางไว้ว่า Let You Shape Our Future ทุกคนเข้ามา10คนต้องการอะไร10คนนั้นแหละเมื่อผลงานออกมามันจะเป็นคำตอบของอนาคตของเรานะถ้าเกิด10คนอยากได้บ้านไม้ไผ่ทั้ง10หลังอนาคตก็จะมีบ้านไม้ไผ่เกิดขึ้น10หลังแล้วมันก็จะส่งผลกระเพื่อมต่อไปในอนาคตอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นคำตอบได้ว่าเหมือนโลภนะแต่ว่าเราทำทุกอย่างเลยนะไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ยินดีที่จะตอบสนองกับความต้องการของคนที่ต้องการที่จะใช้วัสดุธรรมชาติตัวผมเองอาจจะกล่าวในลักษณะที่ค่อนข้างจะนอบน้อมนะฮะเพราะว่าตัวผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขนาดที่จะสามารถบอกใครว่าควรจะไปในทางไหนนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่รอไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายินดีที่จะทำแล้วเราควรเริ่มที่จะทำเลยนะครับธรรมชาติไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากเรานะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่พวกเราทำก็เป็นสิ่งที่ตอบสนองคืนให้กับสิ่งแวดล้อมที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตตอนนี้นะครับคือมันอาจจะเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไม้ไผ่นะแต่มันอาจจะหมายถึงเรื่องของการใช้พวกถุงพลาสติกหรือพวกวัสดุสังเคราะห์หรืออาจจะเป็นวัสดุธรรมชาติในการก่อสร้างอาคารเนี่ยแต่บางสิ่งที่เรายินดีที่จะแลกมันมาเพื่อความสบายที่อาจจะลดลงหรืออาจจะเท่าเดิมซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากวัสดุใหม่ๆที่อาจจะมอบบรรยากาศหรือประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณแต่ว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดคุณยินดีที่จะเลือกใช้มันนะมันก็หมายถึงว่าคุณยอมเสียสละให้กับธรรมชาตินะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือไม่ว่าคุณมีแนวทางหรือความคิดยังไงกับเรื่องนี้นะแต่อยากจะบอกไว้ว่ามันรอไม่ได้นะครับแล้วก็อยากให้คนเริ่มตอนนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติที่อยากจะบอก